ทีนี้เรื่องจะอธิบายให้ฟังนี้จะให้เข้าใจในเรื่องการเจริญวิปัสสนาเรื่องกับกายนึกว่ากายเยกายานุปัสสิวิหารติอาจาปิสัมปะทโนให้เรารู้จักว่าความเคลื่อนไหวของกายเรื่องสตินั้นเราก็พอจะเข้าใจแต่จะให้อุบายเพื่อย้ำความเข้าใจอีกเรื่องการเจริญในสมถะของกายเรื่องการเจริญในสมถะเรื่องของกายนั้นเป็นอุบายของสมถะเช่นในครั้งพุทธกาลมีภิกษุและหลายท่านไปเจริญในสมถะเรื่องของกายในป่าช้าหรือที่ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นการกำหนดในสมถะนั้นเป็นอุบายให้มีสติระลึกรู้อยู่ในจุดใดจุดหนึ่งถึงจะเคลื่อนไหวไปมาอยู่ก็ตามก็ให้มีการเคลื่อนไหวให้รู้สติรู้ตามเคลื่อนไหวให้รู้ตามความเคลื่อนไหวของตัวเองนั่นแหละคือเรื่องของสมถะในวางวัสติระลึกรู้ตามอาการของกายถึงกายเราจะนั่งอยู่ก็ให้มีกำหนดรู้อยู่ว่ากายเรานั่งอยู่เราจะเคลื่อนไหวไปมาเดินไปเดินมาก็มีสติรู้อยู่การเคลื่อนไหวไปมาของกายอันนี้เป็นเรื่องของสมถะแต่บางคนเอาเรื่องของสมถะนี้เลยไปตีความหมายว่าการเจริญวิปัสสนาใช่จริงหาใช่ไหมการเจริญวิปัสสนานั้นเป็นเรื่องของใช่ปัญญาการพิจารณาเหตุผลและความเป็นอยู่ของกายทุกอริยบทและทุกส่วนของร่างกายเพราะว่าเรื่องการกำหนดรูปกายเฉยๆนั้นเป็นสมถะดังอธิบายมาแล้วเช่นหนังสือที่อาจจะมาได้เคยบอกไว้ในหลายจุดว่าการกำหนดรูปกายตัวเองเพื่อให้มีสติระลึกรู้อยู่ในกายส่วนใดส่วนหนึ่งกายของเราแต่ละส่วนนั้นมันมีหลายส่วนแต่ส่วนไหนที่เป็นจุดสำคัญพอที่เราจะกำหนดให้มีสติกำหนดรู้ได้ง่ายๆพยายามกำหนดสติกำหนดใจให้เพ่งลงไปสู่อารมณ์ของกายส่วนนั้นเอาไว้เพื่อไม่ให้จิตใจเราแปรปรวนไปตามอารมณ์ต่างๆไม่ให้วุ่นไปตามอารมณ์ในอดีตเรื่องอนาคตอันนี้ว่าปัจจุบันนันจะโยธรรมมังตถาวิปัสสติให้จิตอยู่ในอารมณ์ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายตัวนี้นี่คือว่าอาศัยเรื่องของสมถะเป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งการเพ่งกายนั้นเราจะนึกคำบริกรรมประกอบก็ได้หรือจะเพียงกำหนดสติระลึกรู้อยู่ว่ากายของเราเป็นลักษณะอย่างนี้ส่วนนี้เป็นอย่างนี้ก็ได้ส่วนสำคัญคือให้จิตใจเราอยู่ในอาการของกายส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้นนี่เรียกว่าอารมณ์ของสมถะเรื่องการกำหนดรูปกายที่เราว่าจะเดินจงกรมก็ดีจะนั่งสมาธิก็ดีมันมีสองอุบายเท่านั้นเดินจงกรมในสมถะนี่ก็อุบายหนึ่งเดินจงกรมในการเจริญวิปัสสนาก็อีกอุบายหนึ่งหรือจะนั่งก็เหมือนกันจะนั่งในอุบายในวิธีการทำสมถะเรียกว่านั่งสมาธินี่ก็เป็นอุบายหนึ่งจะนั่งเหมือนกันแต่การนั่งนั้นการเจริญของเราเจริญในวิปัสสนานั่นก็อุบายหนึ่งจะยืนก็เหมือนกันจะยืนในวิธีในอบรมตัวเองว่าให้เป็นสมถะก็เป็นยืนอีกอย่างหนึ่งจะยืนในการเจริญวิปัสสนาก็อีกอุบายหนึ่งนอนก็เหมือนกันนอนกำหนดจิตให้เป็นสมถะก็เป็นอุบายหนึ่งนอนในการเจริญวิปัสสนาก็เป็นอุบายหนึ่งทั้งเรื่องอุบายทั้งสองนี้มันเกี่ยวข้องกับอริยบททั้งสี่อย่างทั้งหมดเลยการภาวนาปฏิบัตินั้นมันจึงอาศัยอุบายทั้งสองนี้เป็นของคู่เคียงกันสลับกันไปในช่วงหนึ่งเราจะเจริญสมถะอีกช่วงหนึ่งเราจะเจริญในวิปัสสนาเพราะฉะนั้นนักภาวนาปฏิบัติต้องศึกษาให้เข้าใจว่าอะไรเรื่องเรียกว่าเจริญในสมถะอะไรเรียกว่าเจริญวิปัสสนาอันต้องตีความหมายให้เข้าใจเช่นว่าเราเจริญในสมถะแล้วนี่เป็นต้นการกำหนดรู้อาการของกายส่วนใดส่วนหนึ่ง
ที่มีกับกายของเราเองกายส่วนไหนพอที่ให้จิตของเรามีจุดเด่นพอจะมีสติจับเอากายส่วนนั้นเอาไว้ก็พยายามเพ่งจดจ่ออยู่ในอารมณ์ของกายส่วนนั้นไว้อย่าเพิ่งหนีไปไหนให้อยู่ตรงนั้นแหละตรงที่เราจดจ่อนั่นแหละมีกายส่วนหนึ่งส่วนกายส่วนหนึ่งเรียกว่าลมหายใจลมหายใจนี่ก็เป็นกายอีกอย่างหนึ่งแต่เป็นกายส่วนละเอียดถ้าเราจะกำหนดลมหายใจเข้าออกเวลาหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้นี่ก็เป็นกายส่วนหนึ่งหรือเราเรียกว่าอานาปานสติฉะนั้นเรื่องการกำหนดรู้กายเนี่ยจึงเป็นเรื่องสมถะเราควรจะเข้าใจกันอยู่และทำกันอยู่แต่เพียงสมมุติว่าสมมุติไม่เข้าหลักเข้าเกณฑ์บางทีเราทำสมถะก็ยังเข้าใจว่าตัวเองมีการเจริญนิพพานานั่นหาใช่ไหมการเจริญนิพพานานั้นเป็นอุบายใช่ปัญญาใช่ความคิดคือตรองไข้ควรเหตุผลที่มันเป็นไปตามสัจธรรมคือสังขารร่างกายแต่ละส่วนที่เรามีอยู่เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงโดยเสมอมาเรียกว่าอนิจจังคือความไม่เที่ยงทุกขาความเป็นทุกข์อนัตตาไม่มีสิ่งใดเป็นของตนนั่นคือการศึกษาในเรื่องการเจริญนิพพานาต้องอาศัยความคิดของเราอาศัยปัญญาของเราทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่มีความคิดโดยกันทั้งนั้นตึกเป็นคิดเป็นพิจารณาเป็นโดยกันทั้งนั้นแต่ความคิดความตึกความตรองนั้นอาจจะเป็นไปทางฝ่ายโลกเสียส่วนใหญ่การจะตึกตรองไข้ควรเหตุผลเรื่องก็จะทำคือความจริงเรื่องไตรลักษณ์นั้นเราไม่ชำนาญจึงทำไม่ถูกหลักเท่าที่ควรฉะนั้นเรื่องการพิจารณากายในกายานุปัสสนาตัวนี้คือพิจารณาความไม่เที่ยงของกายเราเกิดมาจะเบื้องต้นเป็นเด็กอย่างไรเมื่อเป็นหนุ่มเป็นสาวมาเป็นอย่างไรเมื่อเฒ่าแก่มาถึงขนาดนี้เป็นอย่างไรเมื่อถึงแก่เต็มที่แล้วอาการของกายจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรบ้างแล้วก็ต้องพิจารณาแยกอยู่เสมอมิใช่ว่าจะให้รู้เฉยๆต้องดูจากการแยกแยะกัน